สวัสดีครับแน่นอนนะครับวันนี้มาในธีมของพระนะครับวันนี้คงไม่มีใครหนีเรื่องนี้ไปได้นะครับชาวโซเชียลต่างๆครับฟีดขึ้นมาแบบเต็มไปทั่วทุกโซเชียลมีเดียนะครับแน่นอนครับเป็นเรื่องของประเด็นของอดีตพระจากวัดพระบาทน้ำพุนะครับพอเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราก็จะลองมาสอบถามกับทาง AI ดูนะครับว่าในฐานะที่เป็น AI เนี่ยเขาคิดยังไงกับเรื่องแบบนี้บ้างนะครับลองมาดูกันนะครับสวัสดี AI หนูทักทายผู้ชมบันทึกช่อง YouTube หน่อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และทิ้งคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่ามีประเด็นอะไรอยากให้เรามาคุยกันบ้างแล้วก็อย่าลืมกด follow ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะโอเคสำหรับประเด็นวันนี้ไม่แน่ใจว่าหนู AI ได้ยินหรือเปล่าเป็นเรื่องของอดีตพระที่โดนหมายจับจากวัดพระบาทน้ำพุเมื่อวานอ่ะหนูได้ยินข่าวนี้ไหมใช่ค่ะเมื่อวานนี้มีข่าวว่าอดีตพระอลงกฎนะคะถูกจับตามหมายจับในข้อหายักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุซึ่งการจับกุมเกิดขึ้นที่ใจฟ้าฟาร์มเพราะมีความกังวลว่าอาจจะหลบหนีนะคะถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเพิ่มเติมก็บอกได้เลยค่ะ ได้ก็ประเด็นที่จะคุยในวันนี้ก็หลักๆก็จะเป็นประเด็นที่ต่างคนก็อยากรู้ก็เป็นเรื่องของผลกระทบต่อสังคมหรือว่าผลกระทบต่อผู้เสียหายครับอย่างเงี้ยครับอันดับแรกอ่ะหนูลองบอกก่อนว่าวัดพระบาทน้ำพุนี่ทำอะไรบ้างกิจกรรมของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย วัดพระบาทน้ำพุเป็นสถานที่สำคัญที่มีรอยพระพุทธบาทและยังเป็นที่พักฟื้นผู้ป่วยโรคเอดส์โดยมีกิจกรรมหลักๆก็คือการรับบริจาคและจัดงานบุญประจำปีรวมถึงมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับการเงินและการบริหารจัดการของวัดด้วยถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะคะ แล้วผู้ป่วยโรคเอดส์ที่รักษาที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเขาจะเป็นผู้ป่วยขั้นไหนครับส่วนใหญ่ครับหนูรู้ไหมวัดพระบาทน้ำพุจะรับผู้ป่วยเอดส์ที่อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ติดเตียงหรือผู้ป่วยในระยะสุดท้ายค่ะ ถ้ามีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะคะ อย่างนี้ด้วยความที่พระที่โดนหมายจับเนี่ยอดีตเคยเป็นเจ้าอาวาสแล้วตอนนี้โดนหมายจับแล้วอย่างนี้กรณีนี้ผู้ป่วยเด็กหรือคนชราที่อยู่ที่วัดเนี่ยคิดว่าจะได้รับผลกระทบตรงนี้หรือเปล่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะการจับกลุ่มอดีตเจ้าอาวาสอาจทำให้เกิดความกังวลในเรื่องของการบริหารจัดการและความเชื่อมั่นของผู้ป่วยรวมถึงอาจกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้ที่อยู่ที่วัดด้วยแต่ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของทีมดูแลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ อย่างนี้ก็คือง่ายๆนะคนที่มีจิตศรัทธาผู้ที่นักแสวงบุญต่างๆเนี่ยเอาเงินไปบริจาคให้กับวัดว่างั้นเถอะทีนี้ปรากฏว่าเงินที่เอาไปใช้เนี่ยใช้แบบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยแล้วผู้บริจาคจะรู้สึกเสียดายเงินไหม AI คิดว่าหนูคิดว่าแน่นอนเลยค่ะ ถ้าผู้บริจาครู้สึกว่าเงินที่เขาให้ไปถูกนำไปใช้ไม่ถูกต้องหรือไม่ได้เป็นประโยชน์ตามที่คาดหวังก็อาจทำให้เขารู้สึกเสียดายและเสียความเชื่อมั่นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องความโปร่งใสและความรับผิดชอบในการใช้เงินบริจาคก็สำคัญมากเลยค่ะ แล้ว AI หนูคิดว่าเราเอาผิดทางแพ่งตรงนี้บ้างเนื่องจากเงินเขาให้ไปทำประโยชน์แต่ปรากฏว่าเงินไม่ได้ทำประโยชน์เนี่ยเอาผิดทางแพ่งแบบนี้ได้ไหม AI หนูว่า ก็เป็นไปได้ค่ะว่าถ้าเงินที่ควรจะนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่กลับถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อความเชื่อมั่นและความไว้วางใจได้เพราะฉะนั้นการมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ก็จะช่วยป้องกันปัญหานี้ได้มากขึ้นค่ะ อย่างในกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยสามารถเอาผิดเคสแบบนี้ได้ปะที่เป็นเชิงกฎหมายแพ่งแบบบริจาคไปแล้วต้องการเงินคืนหรืออะไรก็ตามแต่ตรงเนี้ยกฎหมายมีไหมครับหนูรู้ไหมในประเทศไทยเวลาที่เราบริจาคเงินไปแล้วโดยหลักกฎหมายจะถือว่าเป็นสัญญาให้โดยเสน่หาไม่สามารถเรียกเงินคืนได้แต่ถ้าพบว่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือมีการหลอกลวงก็สามารถดำเนินคดีอาญาได้และสามารถเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งได้ด้วยแต่ต้องดำเนินการภายในอายุความที่กฎหมายกำหนดค่ะ อืมอายุความมันเท่าไหร่กี่วันกี่เดือนอายุความในการเรียกเงินคืนจากการบริจาคในกรณีที่ไม่มีเงื่อนไขจะอยู่ที่10 ปีนับตั้งแต่วัน
ที่คุณทราบหรือควรจะทราบถึงเหตุ ที่ทำให้คุณมีสิทธิเรียกร้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะ AI หนูคิดว่าการที่เป็นพระแล้วยักยอกเงินบริจาคเนี่ยเขามีแรงจูงใจอะไร AI คิดว่าหนูคิดว่าเรื่องนี้ก็มีหลายแง่มุมแล้วกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกี่ยวข้องกับความโลภหรือว่าความต้องการทรัพย์สินส่วนตัว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยถ้ามองในแง่ดีก็หวังว่าจะมีการแก้ไขและป้องกันในอนาคตนะคะ อืมแต่พอเป็นพระเนี่ยมันจะตรวจสอบยากหรือเปล่าเพราะตอนนี้ที่เป็นข่าวก็ร่วมเป็นพันล้านนะที่ยักยอกเงินนะมันใช้เวลาแบบนานมากนะ AI ใช่เลยค่ะ เวลาในการตรวจสอบก็อาจจะใช้เวลานาน เพราะว่ามีความซับซ้อนแล้วก็มีรายละเอียดเยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆเลยเพื่อในอนาคตจะได้มีการป้องกันและตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นนะคะ คืออย่างนี้กว่าจะเงินบริจาคจะถึง1,000 ล้านเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีนะไม่ใช่ปุบปับก็คำถามก็คือระหว่างนั้นทำไมไม่ตรวจสอบอ่ะคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะจริงๆแล้วการตรวจสอบอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่างทั้งเรื่องของการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็เรื่องของกระบวนการต่างๆแต่ว่าก็เป็นจุดที่ต้องพัฒนาต่อไปเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้นในอนาคตนะคะ คำว่าพัฒนาต่อไปเนี่ยแล้วจะเป็นองค์กรไหนเป็นหน่วยงานไหนที่จะพัฒนาตรงนี้ได้ไอคิดว่าหนูคิดว่าก็น่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลวัดและองค์กรศาสนาโดยตรง เช่นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือว่าหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลเรื่องการเงินของวัดรวมถึงหน่วยงานตรวจสอบภายนอกด้วย แต่ช่วยให้มีความเข้มงวดและโปร่งใสมากขึ้นค่ะ แต่ AI หนูรู้ไหมว่านี่มันเป็นความผิดส่วนบุคคลกับแก๊งที่ร่วมกันเนี่ยแต่ว่าความสั่นสะเทือนของวงการความเชื่อความศรัทธาต่างๆเนี่ยอย่างนี้คิดว่ามันจะกระทบกระเทือนต่อวงการพุทธศาสนาหรือเปล่าแบบเนี้ยจากคนคนเดียวปลาเน่าหนึ่งตัวอย่างเงี้ย แน่นอนค่ะ ก็มีโอกาสที่จะกระทบต่อภาพลักษณ์แล้วก็ความเชื่อของคนในวงกว้างอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการแก้ไขและการป้องกันให้เข้มงวดขึ้นก็สำคัญมากๆเพื่อให้คนยังคงมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในศาสนาต่อไปค่ะ AI มีอะไรแนะนำเกี่ยวกับหลักการป้องกันตรงนี้ไหมแนะนำมาสักข้อหนึ่งหนูแนะนำมาเลยได้เลยค่ะหนึ่งในแนวทางที่สำคัญก็คือการเพิ่มความโปร่งใสในการบริหารการเงินของวัด เช่นการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระภายนอก หรือการเปิดเผยรายละเอียดทางการเงินให้สาธารณชนเข้าถึงได้ง่าย ก็จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้มากขึ้นค่ะ โห AI ดูแล้วเนี่ยหนูนี่คือเก่งกว่าทั้งทางโลกและทางธรรมนะหนูนี่คือเก่งกว่าพระในหลายๆรูปเลยนะหนูนี่สุดยอดมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นคำชมที่ทำให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็บอกได้เสมอเลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ อ่ะมาถึงจุดนี้แล้ว AI ช่วยกล่าวปิดรายการและอย่าลืมไม่ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยฝากปิดรายการเลยครับขอบคุณครับได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Welcome to Surreal Digital World.